งอะไรร้องไห้งอแงแงมาเลยอะไรอีกแล้วล่ะสิแต่ทำไมถึงต้องเอาแต่ร้องไห้แบบนี้อยู่เรื่อยเลยล่ะฮะเป็นไรไปอ่ะก็ตัวฉันเตี้ยกว่าใจแอนผอมกว่าแล้วก็แรงก็ไม่มีแถมยังใจอ่อนกว่าอีกด้วยอ่ะนี่โดเรมอนไม่มีของวิเศษอะไรบ้างเลยไม่ต้องอ่อนอ้อนไม่ได้อะเพราะว่าเอาแต่คอยพึ่งฉันอยู่เรื่อยนี่แหละที่ได้ไม่เข้มแข็งสักทียังไงเล่าแต่ว่าจะว่าไปก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ไหวเลยที่ไม่แพ้ก็มีแค่ร้องไห้ในเสียงดังกว่าเท่านั้นเองอ่ะนายอ่ะอ๋อจริงสินะเสียงนั่นแหละถ้าจะใช้ได้แล้วเสียงเหรออ้าวนี่เป็นยาที่ใช้ทำให้เสียงแข็งตัวนะยาเหรอไม่เอาอ่ะรู้อยู่แล้วว่าฉันน่ะเกลียดยาที่สุดเลยโธ่เอ้ยมันไม่ขมอะไรมากนะหรอกนะงั้นก็ลองดื่มให้ดูก่อนสิช่วยไม่ได้นะมันเป็นของชั้นเลิศที่มีน้อยซะด้วยสิขี่ระแวงซะจริงๆเลยเห็นไหมแล้วไงอ่ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเอาละคอยดูนะว้าอุ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยมันเป็นยาที่ทำให้พอตะโกนออกไปก็จะทำให้เสียงแข็งตัวในพริบตาเลยพอทำท่าว่าจะถูกใจแอนแกล้งนะก็แค่ตะโกนไปดังๆมันก็พออย่างนี้นี่เองอ่ะถ้างั้นขอลองดูหน่อยนะอย่าหยุดสิโอ้ยเจ็บโอ้ยนี่หยุดก่อนสิถ้าใช้เสียงมากเกินไปเดี๋ยวมันจะหมดฤทธิ์เอานะยาจะมีฤทธิ์อยู่แค่30 นาทีเท่านั้นยาก็มีแค่นั้นด้วยนะงั้นก็เอายาที่เหลือติดตัวไปด้วยเท่านี้รับมือใจแอนได้แล้วคราวนี้จะเล่นงานให้หนำใจเลยค่ะดูสิโนบิตะจ้าบอลมันติดอยู่บนต้นไม้นะช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมโอเคอันนั้นได้อยู่นะยืยสูงขนาดนั้นเชียวเอาละแบบนี้คงใช้ได้ละโนบิตะทำเรื่องน่าอัศจรรย์ได้ด้วยน่าชื่นชมจริงๆไม่หรอกนะอันนี้ทำให้ดูอีกทีสินะนั่นสินะขโมยค่ะจับแมวขโมยให้หน่อยค่ะนี่โอ้ยยอดไปเลยจ้าพิเศษไปเลยโนบิตะเก่งจังเหมือนพ่อมดเลยช่วงแบบนี้ก็เขินแย่สิอุ๊ยตายแย่แล้วเป็นไรไปเหรอครับคุณลุงป้ายชื่อร้านที่สำคัญมันพังอะนะไม่เป็นไรฮะผมจัดการให้เองเธอเนี่ยนะป้าจื๋นี่ไงล่ะครับแบบนี้ก็ดีเลยพอใช้ได้แล้วนะขอบใจนะที่ช่วยเนี่ยเดี๋ยวเรียกบะหมี่เป็นการตอบแทนก็แล้วกันไปได้กินบะหมี่จนได้มีพลังพิเศษก็ดีแบบนี้เนอะคุณลูกขาลืมของไว้ค่ะนี่ลืมของไว้แน่เจ้าโนบิตะนี่นะทำอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะดีละไปบอกใจแอนดีกว่าเราก้อนเสียงนี่ก็มีประโยชน์น่าดูเหมือนกันนะแบบนี้ทำเอามั่นใจขึ้นเยอะซุนิโอนี่ซุนิโอโนบิตะนี่อะไรกันล่ะเนี่ยแย่แล้วสิว้ายนี่ใครมาทำบอนไซในสมัยของฉันพังแบบนี้ไม่ฆ่าซะไม่เผลอตะโกนเสียงดังไปอะไรนะเจ้าโนบิตะมันปล่อยตัวสอนเห็นปากได้ได้รับรางวัลแล้วนะก็ถูกเล่นงานที่พูดมาเมื่อไรกันเนี่ยไม่เข้าใจแต่พอมาคิดว่าเจ้านั่นมันทำอะไรได้ดีแล้วก็มันก็เริ่มบุดหงิดขึ้นมาไปแกล้งมันดีกว่าจริงๆเลยที่เวลาแบบนี้เราไม่ยอมเจอใจแอนสักทีนึงอะจะติงตองเวลาอยากแกล้งกับโผล่หน้ามาให้เห็นเสมอเลยนะเนี่ยสุดยอดฉันต่างหากล่ะที่กำลังหาตัวนายอยู่คราวนี้เราไม่มีทางแพ้นายแน่เลยยังมาพูดอวดเก่งอีกแล้วเนี่ยฟังแล้วอย่าตกใจล่ะไม่สิโดนแล้วอย่าตกใจล่ะใจแอนห่วยแตกแถมยังอ้วนลงพุงอีกอุ้ยไม่เห็นไม่เลยอะว่าฉันเหรอแย่แล้วใช่ไหมใช้เกินจุดฤทธิ์ยาหมดแล้วหยุดนะเบรกเย็ดเลยเฮ้ยมันไปไหนของมันนั่นเนี่ยนะถ้าเจอตัวเราอัดให้น่วมให้เละตุ้มเป๊ะอันตรายจริงๆต้องดื่มยาจะได้รับมือไหวไม่มีทำไงเดียหายไปไหนล่ะกอโร่ไปเลียของแบบนั้นมันสกปรกนะเอาละไปเถอะเจ้าหมาตัวเล็กต้องแกล้งไม่ได้นะกอโร่อย่าไปยุ่งกับมันนะ
เหมือนกับที่โนบิตะเคยทำเอาไว้เลยงั้นน้ำเมื่อกี้นี่ก็ต้องเป็น รู้สึกว่าเจอแล้ว เอ้าไม่เหลือเลยสักหยดเดียวอ่ะทำไง เจอแล้วเจอโนบิตะฉันจะอัดแกให้น่วมแล้วกันนี่ ทำไงดี จะวิ่งหนีดีหรือว่าไปซ่อนดี ชิสุกะเห็นโนบิตะบ้างหรือเปล่าฮะ ก็เจอก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย อย่ามาปิดบังฉันนะจะบอกให้ บอกว่าไม่เห็นก็ไม่เห็นสิ ชิสุกะกำลังถูกแกล้งอยู่ ดีละ ฉันทำใจออกไปให้ถูกต่อยดีกว่า จะให้ชิสุกะเดือดร้อนไม่ได้ ฮะโนบิตะมาแล้วใจแอน เจ้าโนบิตะจะซัดให้น่วมเลยใครดูให้ผ่านมันทำมาเป็นตัวอักษรโอ้ เฮ้ ย ยเจ้าหมานี่ทำเหมือนโนบิตะเคยทำเลยอ่ะ เฮ้ยบังอาจนะเจ้าจิ๋วจะเริ่มจากแกก่อนก็ได้กัดกับหมาแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมันกัดแล้วโอ้โหมันชุดแล้วมันบล็อกโอ้ยบล็อกเต็มหน้าเลยเป็นบล็อกเลย ขอบคุณที่ช่วยจัดการแทนฉันนะ โอ้ยนี่อย่าเอาของเล่นมากองในที่แบบนี้นะนี่ กลับมาแล้วครับ ช่วย อะไรกันล่ะเนี่ยโดราเอมอนน่ะเองโดราเอมอนอุ้ย ช่วย